จนที่เราเกิดเป็นเนี่ยไม่ได้นะนี่ตรงนี้รถเก่งน่าไม่น่าได้มันอย่างช่วงอันตรายนะรถยกลุ่มไม่ปลิวพอไอ้ไปได้นะนู้นแหละนู้นแน่กระบะเลย อย่างอันตรายอย่างอันตรายนู้นเก่งอันนู้นนู้นเป็นไรไอ้ฟอร์จูเนอร์เก่งไม่ได้หรอกไม่ได้อันตรายนะนู่นนำจากข้างบนนู่นมันยังได้ลงมาจากระนองอ่ะคนตกนำมาจากระนองอ่ะมันขึ้นอะไรขึ้นหน่อยตกอยู่2 วันแล้วนะสะสมมันนำสะสมจากข้างบนลงกลางไม่รู้รุดมาได้ไงใช่